รถยนต์ส่วนใหญ่ใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิงแต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นเช่นนี้ในอนาคตข้างหน้าเชื้อเพลิงอื่นและไฟฟ้าสามารถใช้เป็นพลังงานสำหรับรถยนต์ได้เช่นกันแล้วความแตกต่างระหว่างตัวเลือกเหล่านี้คืออะไรตัวเลือกใดดีที่สุดน้ำมันเบนซินกลั่นจากน้ำมันดิบเชื้อเพลิงฟอสซิลที่สกัดจากใต้ผืนดินพลังงานในน้ำมันเบนซินนั้นมาจากกลุ่มโมเลกุลที่เรียกว่าไฮโดรคาร์บอนไฮโดรคาร์บอนในน้ำมันดิบนั้นมีหลายร้อยชนิดและชนิดที่แตกต่างกันได้ถูกนำมาใช้ผลิตน้ำมันเบนซินและน้ำมันดีเซลด้วยเหตุนี้จึงใช้พวกมันสลับกันไม่ได้เชื้อเพลิงที่ได้จากน้ำมันดิบมีความหนาแน่นของพลังงานสูงมากคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายแต่ก็มีข้อเสียเยอะมากเช่นกันการรั่วไหลของน้ำมันสร้างความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมและต้องใช้เงินหลายพันล้านดอลลาร์เพื่อทำความสะอาดมลพิษทางอากาศที่เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลเหล่านี้ทำให้คนจำนวน 4.5 ล้านคนเสียชีวิตทุกปีและการขนส่งได้ก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกคิดเป็น 16% ของโลกโดยกว่าครึ่งมาจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลของรถยนต์นั่งส่วนบุคคลการปลดปล่อยนี้ทำให้โลกมีความร้อนสูงขึ้นและสภาพภูมิอากาศรุนแรงขึ้นเฉพาะในสหรัฐอเมริกาประเทศเดียวพายุที่เกิดจากสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงได้สร้างความเสียหายคิดเป็นมูลค่า500พันล้านดอลลาร์ในช่วง5 ปีที่ผ่านมาแม้ว่าน้ำมันจะมีประสิทธิภาพเพียงใดก็ตามสิ่งที่มีอำนาจการทำลายล้างได้มากเท่านี้ไม่น่าจะเป็นเชื้อเพลิงที่ดีที่สุดทางเลือกที่ใช้กันมากที่สุดคือไฟฟ้ารถยนต์ไฟฟ้าใช้ชุดแบตเตอรี่และเครื่องยนต์ไฟฟ้าแทนการใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในที่พบได้ในรถยนต์แบบใช้แก๊สและต้องใช้เครื่องชาร์จไฟเฉพาะด้วยโครงสร้างพลังงานที่ถูกต้องสิ่งเหล่านี้อาจจะมีประสิทธิภาพเท่าเทียมกับรถยนต์พลังงานแก๊สหากพลังงานไฟฟ้าผลิตโดยไม่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลก็จะสามารถหลีกเลี่ยงการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดได้รถยนต์พลังงานไฟฟ้านั้นแพงกว่ารถยนต์พลังงานแก๊สแต่ความแตกต่างระหว่างราคาของทั้งสองนี้ลดลงอย่างรวดเร็วนับตั้งแต่ปี 2010 อีกสิ่งหนึ่งที่อาจทดแทนน้ำมันได้ก็คือเชื้อเพลิงเหลวอื่นซึ่งสามารถจัดส่งและเก็บรักษาโดยใช้โครงสร้างพื้นฐานเดียวกับน้ำมันเบนซินและใช้ในรถยนต์แบบเดียวกันเชื้อเพลิงเหล่านี้อาจมีความเป็นกลางทางคาร์บอนได้หากผลิตโดยใช้คาร์บอนไดออกไซด์จากบรรยากาศหมายถึงเมื่อถูกเผาไหม้ก็จะเป็นการปล่อยคาร์บอนเดียวกันนั้นสู่อากาศและไม่เพิ่มการปลดปล่อยโดยรวมแต่อย่างใดเมื่อความเป็นกลางทางคาร์บอนคือการใช้คาร์บอนไดออกไซด์ที่ได้จากบรรยากาศและนำคาร์บอนของมันมารวมกับไฮโดรเจนในน้ำก็จะเป็นการสร้างไฮโดรคาร์บอนพลังงานแบบเดียวกับในเชื้อเพลิงฟอสซิลแต่ไม่มีการปลดปล่อยคาร์บอนหากเชื้อเพลิงนั้นผลิตจากพลังงานไฟฟ้าสะอาดเชื้อเพลิงเหล่านี้ใช้พื้นที่ในการเก็บสูงกว่าเทียบกับน้ำมันเบนซินปริมาณเท่ากันนี่คืออุปสรรคของการใช้พลังงานเหล่านี้ในรถยนต์อีกวิธีการหนึ่งก็คือการผลิตเชื้อเพลิงที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอนจากต้นไม้ซึ่งเป็นการแยกคาร์บอนจากอากาศโดยการสังเคราะห์แสงแต่การปลูกต้นไม้ก็จะต้องมีความเป็นกลางทางคาร์บอนเช่นกันซึ่งหมายถึงต้องเป็นการปลูกต้นไม้โดยไม่ใช้ปุ๋ยเคมีซึ่งเป็นสาเหตุใหญ่ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกดังนั้นเชื้อเพลิงรุ่นต่อไปเหล่านี้จะต้องผลิตด้วยขยะจากต้นไม้หรือต้นไม้ที่ไม่ใช้ปุ๋ยเพื่อการเติบโตเชื้อเพลิงชีวภาพทั้งหลายอาจมีประสิทธิภาพเท่าเทียมกับน้ำมันเบนซินแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดดังนั้นเชื้อเพลิงที่เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดหมายถึงผู้คนทั่วไปต้องสามารถจ่ายได้แต่การปรับใช้เทคโนโลยีใหม่มีต้นทุนล่วงหน้าสูงและการใช้เงินอุดหนุนจำนวนมากสำหรับผู้ผลิตเชื้อเพลิงฟอสซิลหมายถึงเทคโนโลยีสีเขียวเกือบทั้งหมดมีราคาแพงกว่าเชื้อเพลิงฟอสซิลความแตกต่างของราคานี้มีชื่อเรียกว่า Green Premium รัฐบาลหลายแห่งได้เริ่มทำการอุดหนุนพาหนะพลังงานไฟฟ้าเพื่อช่วยเรื่องราคาที่แตกต่างนี้ในบางแห่งราคาโดยรวมของรถยนต์พลังงานไฟฟ้าอาจถูกกว่าแล้วก็ได้แม้ว่าราคาของตัวรถยนต์จะสูงกว่าก็ตามทั้งนี้ซึ่งขึ้นอยู่กับราคาของไฟฟ้าและแก๊สอีกทางเลือกหนึ่งที่ยุ่งยากกว่าสำหรับตอนนี้ก็คือเชื้อเพลิงเหลวไร้คาร์บอนที่อาจมีราคาแพงกว่าน้ำมันเบนซินถึง2 เท่าหรือมากกว่านักนวัตกรรมกำลังทำทุกวิถีทางที่ทำได้เพื่อลด Green Premiumเพราะท้ายสุดนั้นเชื้อเพลิงที่ดีที่สุดจะต้องเป็นทั้งที่ผู้บริโภคสามารถจ่ายได้และยั่งยืนสำหรับโลกของเราพร้อมที่จะเรียนรู้ต่อกันหรือยังดูวิดีโอเหล่านี้เพื่อท้าทายสิ่งที่คุณคิดว่าคุณรู้หรือเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่คุณไม่รู้สมัครสมาชิกและใฝ่รู้อยู่เสมอ